มาอัปเดตสถานการณ์หลังจากที่เกิดพายุหิมะถล่มที่แถวเอเวอเรสต์นะคะนักเดินเขาหลายร้อยคนก็ติดค้างอยู่ทางตะวันออกของยอดเขาซึ่งอยู่ในโซนทิเบตนะคะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยขณะที่หิมะและฝนก็ตกหนักผิดปกติพัดถล่มเทือกเขาหิมาลัยนะคะโดยทีมกู้ภัยจากทิเบตค่ะกำลังระดมกำลังแล้วก็นำทางนักเดินป่าลงจากภูเขานะคะสำนักข่าว CCTV ของจีนก็รายงานว่าเมื่อวันอาทิตย์มีนักเดินป่า350คนเดินทางลงมาถึงเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าฉิวตั้งแล้วค่ะขณะที่การติดต่อกับนักเดินป่าที่เหลืออีกมากกว่า200คนก็สามารถทำได้แล้วเช่นเดียวกันโดยนักเดินป่าเหล่านี้ติดอยู่ในระดับความสูงมากกว่า 4,900 เมตรนะคะมีนักเดินป่าคนหนึ่งที่เขารีบลงมาจากยอดเขาได้ทันค่ะก่อนที่หิมะจะปิดกั้นเส้นทางแล้วก็บอกคนอื่นๆที่ยังคงอยู่บนภูเขาบอกว่าหิมะตกลงมาแล้วก็ทับเต็นท์จนพังเสียหายเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวช่วง Golden Week นะคะก็ทำให้มีนักปีนเขาจำนวนมากที่เดินทางมาปีนเขาที่นี่เพราะว่าก็เป็นจุดที่ยอดนิยมสำหรับใครที่อยากจะไปพิชิตเอเวอเรสต์